สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำพุดเดิ้ลนะคะ เรามาต่อกันที่พาร์ท 2หลังจากพาร์ท 1เราทำค้างเอาไว้นะคะ เราย้ายเอ็นมาตำแหน่งนี้เพื่อขึ้นขาอีกข้างนะคะร้อยเม็ดสีแดงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นค่ะ1เม็ดลงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมานะคะขวา1ซ้าย2ส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะให้เรียงกันเป็น4เม็ดแบบนี้นะคะแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะขวา1ซ้าย2ส่วนลงมาจากนั้นให้ใส่ขวา1ซ้าย1ร้อยย้อนไปที่เม็ดสีแดงค่ะเอ็น1เส้นร้อยขึ้นไปและอีก1เส้นให้ร้อยลงมานะคะก็จะกลายเป็นเหมือนลูกบอลเล็กๆแบบนี้นะคะเอ็นทั้ง2เส้นร้อยย้อนลงไปที่เม็ดสีแดงค่ะอันนี้คือเสร็จไปแล้วนะคะขา2ข้างตรงนี้คือตำแหน่งทำส่วนหางค่ะ1 2 3 4นับมา4เม็ดนะคะจุดสีแดงตรงนี้นะคะให้ร้อยย้ายเอ็นมาให้เอ็นอยู่แบบนี้ค่ะแล้วก็ร้อยเม็ดสีแดง1เม็ดไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยนะแล้วก็หยิบสีขาว1เม็ดส่วนลงมาขวา1ซ้าย2ส่วนลงมาทำเหมือนกันเลยค่ะข้างละ1เอ็น1เส้นร้อยย้อนขึ้นไปค่ะใส่เม็ดข้างละ1เอ็น1เส้นร้อยย้อนขึ้นไปและอีก1เส้นร้อยลงมานะคะแล้วก็ใช้เอ็นทั้ง2เส้นร้อยย้อนลงไปที่เม็ดสีแดงนะคะต่อไปร้อยย้ายเอ็นมาทำขาส่วนหน้าค่ะก็คือตำแหน่งตรงนี้นะคะเอ็นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ใส่สีแดง1ไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยค่ะวิธีทำเหมือนกันค่ะเหมือนกับขาส่วนหลังที่ทำเมื่อกี้นะคะเอ็นทั้ง2เส้นร้อยย้อนเม็ดสีแดงลงไปนะคะเนี่ยค่ะตำแหน่งขาอีกข้างหนึ่งนะคะนับมา1 2ค่ะ2เม็ดตรงนี้เลยนะคะย้ายเอ็นให้เอ็นมาอยู่แบบนี้นะคะเราจะทำขาข้างที่4นะคะใส่สีแดงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยค่ะหยิบ1เม็ดสวนลงไปขวา1ซ้าย2สวนลงไปทำ2ครั้งและใส่ข้างละ1แล้วก็ร้อยย้อนไปที่เม็ดด้านล่างสีขาวค่ะเราจะได้ขา4ข้างกับหางและก็ลำตัวมาแล้วนะคะตอนนี้ต่อไปเราจะร้อยย้ายเอ็นไปเพื่อขึ้นส่วนหัวนะคะวงกลม6ตรงนี้คือตำแหน่งที่เราจะขึ้นนะคะตัดเอ็นเส้นใหม่มาร้อยไปที่เม็ดที่กระพริบสีแดงตรงนี้นะคะขึ้นให้ถูกเม็ดนะคะแล้วก็ใส่ทางซ้าย4เม็ดสวนลงมาค่ะจะเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปด้านข้าง1ค่ะเราจะทำวนไปรอบวงกลมตรงนี้นะคะเป็นส่วนหัวขึ้นมานะคะใส่ซ้าย3เม็ดสวนเม็ดที่3ลงมาเป็นวงกลม5ค่ะแล้วก็เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป1นะคะร้
ร้อยสอดเอ็นมา1ตอนนี้อยู่ในเอ็น2เม็ดใส่ทางซ้าย4สวนลงมาแสดงว่าตรงนี้เป็นวงกลม6นะคะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาสอดเอ็นไป1เม็ดค่ะซ้ายใส่3สวนลงมาเป็นวงกลม5ค่ะขวาร้อยสอดเอ็นไป1เม็ดค่ะสีมันสะท้อนแสงมากอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะแล้วก็ใส่ซ้าย3เม็ดสวนลงมาเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้เส้นทางขวาร้อยไป2เม็ดนะคะสอดเอ็นข้ามขึ้นไปเพราะว่าเราวนแถวมาจบตรงนี้แล้วนะคะอยู่ใน N3 ค่ะให้ใส่ทางซ้าย3นะคะสวนลงมาจะเป็นวงกลม6นะคะเช็คดูว่าของเราตรงกับวิดีโอไหมนะคะแล้วก็เส้นทางขวาร้อยไปด้านข้าง1เม็ดค่ะเราจะขึ้นแถว2แล้วนะคะตรงนี้ใส่3เม็ดสวนลงมาให้เป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้แล้วใช้เส้นทางขวาสอดเอ็นไป2เม็ดแถวนี้ให้สอดเอ็น2เม็ดค่ะหรือบางที่ก็อาจจะไม่ใช่นะคะให้เราทำตรงตามวิดีโอนะคะแล้วก็ใส่3เม็ดสวนลงมาเป็นวงกลม6ค่ะขวาสอดเอ็นข้ามไป2ซ้ายใส่2เม็ดสวนลงมาเป็นวงกลม5ค่ะขวาร้อยสอดเอ็นแค่1เม็ดค่ะตรงนี้มันไม่ตายตัวนะคะบางทีก็1บางทีก็2นะคะต่อไปใส่4เม็ดทางซ้ายสวนลงมาเป็นวงกลม6ค่ะแล้วเส้นทางขวาสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะซ้ายใส่ดำขาวค่ะตรงนี้เราจะทำส่วนของตานะคะส่วนลงมาเป็นวงกลม5ค่ะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดค่ะอยู่ใน N 3เม็ดใส่ทางซ้าย3เม็ดส่วนลงมาเป็นวงกลม6เม็ดค่ะตรงนี้แล้วก็ใช้เส้นทางขวาร้อยไป2เม็ดนะคะเราจะทำตาอีกข้างนะคะใส่ดำขาวสวนลงมาค่ะจะเป็นวงกลม5ขวาร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะซ้ายใส่3เม็ดสวนลงมาเป็นวงกลม6นะคะแล้วก็สอดเอ็นไป2ค่ะเส้นทางขวาใส่2เม็ดทางซ้ายสวนลงมาเป็นวงกลม5ค่ะถึงตรงนี้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดค่ะเพราะแถวเราจะมาบรรจบกันแล้วนะคะอยู่ใน N 4เม็ดค่ะตอนนี้ให้ใส่1เม็ดสวนลงมานะคะแล้วก็ใช้เส้นทางขวาร้อยไป1เม็ดค่ะและใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะอยู่ใน N4 ค่ะใส่ทางซ้าย2เม็ดสวนลงมานะคะจะเป็นวงกลม6นะคะขวาร้อยสอดเอ็นไป3เม็ดค่ะ
เม็ดสีขาวไปเม็ดสีดำและเม็ดสีขาวนะคะแล้วก็หยิบ1เม็ดสวนลงมานะคะใช้เส้นทางขวาร้อยไป1เม็ดนะคะและเส้นทางซ้ายร้อยไป4เม็ดค่ะเราจะย้ายเอ็นไปเพื่อทำส่วนปากด้านหน้านะคะให้เอ็นอยู่ใน2เม็ดตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่สีดำ1เม็ดสวนลงมาขวา1ซ้าย2ซ้ายเป็นขาวแดงนะคะส่วนเม็ดสีแดงลงมาค่ะแล้วก็ใส่ขวา1เม็ดร้อยไปด้านล่างที่กระพริบสีแดง2เม็ดนะคะใส่1เม็ดแล้วก็ร้อยสอดเอ็นไป2แล้วก็หยิบ1เม็ดมาใส่ลงไปแล้วก็มัดเลยค่ะอันนี้คือจบแล้วเสร็จแล้วนะคะส่วนหัวกับตัวร้อยย้ายเอ็นมาให้อยู่ตำแหน่งเม็ดสีแดงนะคะก็คือนับจากข้างตามาเม็ดที่2ค่ะข้างตาสีดำนับมาเม็ดที่2นะคะใส่ขวา1ซ้าย3สวนลงมาให้เป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้ขวาใส่1เม็ดด้วยนะคะใส่ให้ตรงนะจากนั้นใส่ขวา3ซ้าย1สวนเม็ดทางซ้ายค่ะก็จะเป็นวงกลม5นะคะใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะแล้วก็ใส่3เม็ดทางซ้ายมัดเลยนะคะจะได้หูมา1ข้างแบบนี้ค่ะต่อไปร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปข้างบนค่ะร้อยย้ายไปด้านบน2เม็ดสีแดงนะคะให้เอ็นอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่สีแดงลงมา1ค่ะใส่ขวา5เม็ดค่ะแล้วก็ใช้เส้นทางขวาร้อยไปที่เม็ดแรกที่เราร้อยเมื่อกี้เราจะทำส่วนโบตรงหัวนะคะแล้วก็ใช้เส้นเดิมค่ะใส่ไป5เม็ดใช้เส้นเดิมที่เราร้อยเม็ดนั่นแหละร้อยย้อนไปอีกนะคะเหมือนจะยากแต่ไม่ยากนะคะทำง่ายๆค่ะตรงนี้จากนั้นร้อยย้ายเอ็นลงมาค่ะตำแหน่งจะอยู่ข้างๆถัดจากตาสีดำมา2เม็ดนะคะสีคิตตันอันนี้จะดูยากหน่อยนะคะมองไม่ค่อยเห็นตำแหน่งเนาะขวา1ซ้าย3สวนลงมาขวา3ซ้าย1สวนทางซ้ายลงมาเส้นทางซ้ายสอดเอ็นไป1และจบด้วย3เม็ดมัดเลยค่ะหูข้างนี้เสร็จแล้วนะคะตรงนี้คือถ้าเราจะทำห่วงเอาไว้ร้อยพวงกุญแจเราก็ร้อยลูกปัด2มิลนะคะ6เม็ดแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นเลยค่ะร้อยเก็บเอ็นซิกแซกไปมาให้แน่นๆแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ